กลับมาอีกครั้งนะครับในรอบ2ปีครับกับ APT Incheon นะครับปีนี้2025 2ปีผ่านไปซึ่งบอกเลยว่า2ปีที่แล้วเนี่ยเป็นที่ผมใช้คำว่าแจ้งเกิดไม่ต้องไปที่อำเภอนะครับมาแจ้งเกิดที่ APT Incheon ครั้งนี้กลับมาอีกครั้งในปีนี้ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่ผมเนี่ยมุ่งหวังเป็นอย่างมากว่าจะทำผลงานให้ดีแต่ว่าถ้าเกิดไม่ดีก็ไม่เป็นไรฮะเพราะว่าไม่มีใครที่สามารถชนะได้ทุกวันนะครับผมบอกเลยว่านี่เป็นสถานที่การแข่งขัน APT ที่1ในที่ผมชอบที่สุดเลยนะคือถ้าไม่ไทเปนั้นก็ต้องอินชอนนะครับผมนอกจากจะมีบรรยากาศที่ดีแล้วเนี่ยอาหารยังอร่อยแล้วก็บรรยากาศวายการแข่งขันเนี่ยไม่เหมือนที่ไหนในโลกนี้ครับมาดูกันว่า APT ครั้งนี้ครับ APT 2025 ที่อินชอนเนี่ยผลงานของผมแล้วก็ทีมสตาร์ทุกคนจะเป็นยังไงบ้างคราวนี้เนี่ยมากันเกือบ10ชีวิตและผมในฐานะของกัปตันทีมสตาร์ก็จะเป็นหัวหอกในการทำคะแนนในการ IGM ให้กับทุกคนเองพูดอย่างนี้ไปก่อนเพราะว่ายังไม่ได้แข่งไงแต่พอแข่งจริงถ้าเกิดไม่ทีมเลยก็ไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องของความมั่นใจมันเป็นเรื่องของสิ่งที่เรียกว่า mentality ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณมาแพ้คุณก็แพ้ไปแล้วครึ่งหนึ่งแต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณจะมาชนะคุณก็ชนะไปแล้วครึ่งหนึ่ง Let's go APT Incheonมาตั้งแต่เมื่อวานวันนี้วันแรกนะครับการเริ่มต้นของ Asian Poker Tour Incheon ปี 2025 Incheon เนี่ยก็เป็นที่ที่ผมมาแล้วประทับใจมากเพราะว่ารันได้ดีฟแล้วก็ทำผลงานได้ดีใน2ปีที่แล้วนะครับเราก็มาเริ่มกันที่ National Cup Flight A ผมกะว่าจะเล่นแค่ไฟล์เดียวพอเพราะว่าไฟล์แรกก็25นาทีแล้วมาดูครับว่าไฟล์เดียวเนี่ยจะสามารถ IGM ได้หรือเปล่าและนี่คือทีมซาชุดแรกนะครับที่มาถึงเรามาก่อนวันแข่ง1วันพรุ่งนี้เราจะเตรียมตัวในการที่จะเริ่มแข่งเลย Korea National Cup ซึ่งมีไฟล์ A ไฟล์ B แล้วก็ไฟล์ C นะครับก็เป็นรายการแรกที่มีการันตีด้วยแล้วก็ได้ถ้วยได้มีรางวัลเยอะคนเข้าเยอะเพราะฉะนั้นคนก็จะเข้ามาเล่นเยอะพรุ่งนี้เดี๋ยวจะไปเล่นกันก็จะไม่รู้ว่าจะรอดไหมหรือเราจะได้เข้า Day 2 หรือเปล่าหรือจะ Final หรือเปล่าเดี๋ยวว่ากันแล้วก็ถ้าเราตกวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเราก็ยังมีMystery Bounty นะครับวันที่3มี Sunday Super Stack เดี๋ยวลองดูกันที่อันนี้คือที่แพลนมาเพราะเราไม่มีโอกาสเล่นเมนพอดีมีงานที่ผมไม่ได้เล่นเมนมาประมาณ4ทัวร์แล้วนะรอบหน้าเจอกูแน่โอเคก็จะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันครับก็เดี๋ยวลงรายการแรกเลย National Cup Flight A เลยเดี๋ยวไปดูกันว่าจะล่วงเร็วขนาดไหนเจอกัน Day 2ไม่เจอกัน Final เลยสวัสดีค่ะอยู่กับฝนสนันทชัดนะคะที่ APT Incheon 2025 ค่ะกับธีรตักทีมสตาร์กัปตันฝ่ายหญิงนี่แนะนำตัวเองแบบนี้นะคะเพราะว่าตอนนี้มีผู้หญิงมาคนเดียวเป็นกัปตันฝ่ายหญิงได้ไม่มีใครมาแย่งตำแหน่งแน่นอนค่ะ ก็สำหรับที่เกาหลีนะคะถ้านับเป็นประเทศเนาะก็สำหรับ APT เนี่ยฝนเคยได้แชมป์แรกที่ APT เจจูเมื่อปี 2024 นะคะซึ่งครั้งนี้กลับมาเหยียบประเทศเกาหลีแต่ว่าอยู่อินชอนเราก็คิดว่าเราก็ต้องคว้าดับเบิลแชมป์และเกาหลีเราก็จะได้ปักธง2เมือง APT อยากจะได้ถ้วยรางวัลค่ะซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้เป็นถ้วย Women Event นะคะซึ่งครั้งนี้เนี่ย APT ก็มีรายการผู้หญิงมากขึ้นที่สำคัญมีรายการที่ใหญ่ขึ้นค่ะเป็น Women Championship ความแตกต่างก็คือก็จะมีค่าใบที่สูงขึ้นนะคะสตรัคเจอร์ก็จะเป็นวิธีการปกติเล่นเหมือนปกติแล้วก็ที่สำคัญคือได้ถ้วยที่สวยขึ้นด้วยค่ะจะเป็นสิงโตตัวแบนๆนะคะเมื่อวานไปส่องมาแล้วอยากได้มากเลยค่ะอยากพากับไทยสำหรับรายการครั้งนี้นะคะก็เต็มที่เช่นเคยก็จะมีรายการใหม่ๆที่ฝนจะเลือกลงนะคะอย่างครั้งนี้ไม่ได้ลงเมนอีเวนต์ก็เลยจะลงไฮโรลเลอร์เป็นอัลต้าสแต็กไฮโรลเลอร์ค่ะซึ่งก็จะเป็น Official High Roller ครั้งแรกของฝนค่ะก็ตื่นเต้นเพราะว่าเราจะได้เจอผู้เล่นที่เรียกว่าแข็งแกร่งยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะหวังว่าทริปนี้จะมีผลงานดีๆมาฝากแฟนๆรายการเทนนิสตักทุกคนค่ะ
problem. 26 4. มาถึงเกาหลีแล้วครับ APT Incheon 2025 นะฮะแล้วก็ถึงจะมาเกาหลีหลายครั้งครับ แต่เป็นครั้งแรกที่มาเล่น APT นะครับผมที่เกาหลีเป็นครั้งแรกครับ โดยครั้งที่แล้วเนี่ยก็เป็นทีมสตาร์ใช่ไหมครับที่ไต้หวันบอกเลยว่ากลับไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากไต้หวันมาเพื่อเรียนรู้สิ่งที่เราผิดพลาดนะครับเพื่อจะมาทำให้ดีในครั้งนี้ที่อินชอนนะผมเชื่อว่าทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมเองแล้วก็ทีมไทยทุกๆ คนด้วยนะฮะเจอกันฮะ10 You have 10? Probably 10? รวมเลยนะ ไม่ลวกก็ล่วงมีพ็อกสิบไม่ลวกก็ล่วง ค่ะก็เมื่อกี้นะคะเล่น National Cup Fight A ซึ่งเป็นรายการแรกของ APT Incheon เลยค่ะ ก็เล่นจนเกือบเล็กโคสนะคะ เกือบที่จะปิด แต่ว่าเมื่อกี้ก็คือเราอะเหลือช็อตแหละ อยู่ที่ small buy มีอยู่ประมาณ 10 บิ๊กถือ A6 off ก็มีคน raise มีคน call มาแล้วก็ มีอะไรกันนะ แต่คือด้วยความที่ช็อตมากค่ะเราคิดว่าถ้าเกิดโฟลไปเนี่ยจ่ายอีกสักนิดหน่อยมันก็แทบจะไม่เหลือแล้วก็เลยเข้าไปแจมซึ่งจริงๆมันก็ยังไม่ใช่แฮนด์ที่เข้าไปแจมได้แต่ด้วยความที่ช็อตมากแล้วรู้สึกว่าเข้าเลยละกันก็เลือกจังหวะเข้าไป ก็มีคนคอมามีคน all in แล้วก็มีคน all in นะคะแต่เรา all in ไปก่อนอยู่แล้วก็เลยเป็น all in 3 way เปิดมาเจอ AA แจ็คนะคะแล้วก็ A6 ค่ะผลประกอบการก็คือ AA ก็ได้ไปค่ะ ลงโคเรีย National Cup Fight A ครับ เราถือ A King แล้วก็ก่อน B f o r เขาออิน เราก็ออิน เลยโดนครับ โดนแพ้คู่แปด ไม่ออกเลยสักตัว คือเสียดายฮะเสียดาย แต่ว่ายังเหลือไฟ B ไฟ C อยู่ เดี๋ยวลุยกันใหม่ฮะ เดี๋ยวลุยกันใหม่ ไงก็ขอให้ทุกคนติดตามเชียร์ผมด้วยแล้วก็ทีมไทยทุกๆคนด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ เป็นไปตามคำลองของทำก็คือบัสไฟเอแล้วครับ ก็วันนี้คงจะพักละ เมื่อกี้ก็เล่นแบบปกตินะ โดนแบดบีด70-10นะครับ แล้วก็แฮนด์สุดท้ายเนี่ยมี 4.5 Big Blind ไปแจม King Jack of Suit เจอกับพี่พิษคนดีคนเดิมคู่2ครับ ก็ฟลิปแพ้มา ก็เลยตกไป เป็นกำลังใจให้พี่พิษต่อ หวังว่าพี่พิษจะเอาชิปของเราเนี่ยเข้าสู่แชมเปี้ยนให้ได้ 杂色领先2分花。ตัดคูดไป 明白了，明白，没有悬念，没有悬念。รอบหน้ามันเป็นสมองแล้วมึงก็กดเองเดี๋ยวผมจัดการให้พี่อยู่เฉยๆก่อนพี่คือถ้าที่นี่คนเกาหลีเล่นได้เล่นยากคือเกาหลีมันเก่งต่างชาติเลยนอกจากว่าพวกเกาหลีที่ใช้พาสปอร์ตอเมริกา and 2 space. And it's a king. River is the 4 of hearts. ถ้าห้ามตกเก้าอี้เลย
Top is King, 9, and King. It's the three of diamonds. River is a three and it's a double up on stick number 2. On stick number 5 and double up. เขาโทรอยู่รอเหลือคนสุดท้ายเหลือคนเดียวหิวข้าวยังไม่ได้กินตั้งแต่เช้าเลย ดีใจไหมเนี่ยช่วงต่อมาไม่ได้ใช้นี่ไม่ไงวะ Lo sai le mam. Inside the bag. 要不写带4，这边列下来来给。 อ๋อ300 Why? 要不写带4，这边列下来来给。 ทำไมถุงขาดชิปเยอะนะครับผม ก็เลยถุงขาดครับพอดีว่าดีฟนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็ลง National Cup ไฟ A นะครับผมเรียบร้อยครับ เข้า Day 2 แล้วครับผม ตอนนี้ชิปเรามีประมาณ 335,000 นะ ประมาณ 10 เท่าจากสตาร์ทนะครับผม ตอนแรกผมมี 5-6 แสนนะแต่ว่า ตอนที่บับเบิ้ลเนี่ยผมไล่เพชเชอร์แล้วก็โดนคอแล้วก็ตกเราอย่าฟิปกันนะแล้วก็แพ้นะครับผมไม่เป็นไรครับ ITM นะครับ เข้า Final Day พรุ่งนี้แบ็กไป150,000ประมาณต่ำกว่า average หน่อย โดนคนไทยซัดกันเองอะดิก็เลยชิปวูบไปหน่อยแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ปั้นมากันใหม่ไฟ A เหลือคนไทย 2 คนไฟ B ไม่รู้เห็นฝนเล่นอยู่ ก็เจอกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆชาวโป๊กเกอร์นะครับก็ไม่ได้เจอกับผมมาเนิ่นนานแสนนานนะตั้งแต่ฟูกัวปีที่แล้วก็ประมาณ 7 เดือนแล้ววันนี้กลับมาแล้วครับกลับมาโลดแล่นในทีมเทนตักทีมสตาร์นะครับก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มาแข่งโป๊กเกอร์ที่เกาหลีแล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยที่ผมมาเกาหลีนะครับเป็นทัวร์นาเมนต์แรกของปี 2025 นะครับตอนนี้ก็เว้นไป 7 เดือนตั้งแต่ฟูกัวเนี่ยผมหยุดศึกษาโป๊กเกอร์หยุดเรียนโป๊กเกอร์ไปประมาณ 5 เดือนครับแล้วก่อนที่จะมาที่ทัวร์นาเมนต์ที่อินชอนเนี่ยผมกลับมาเรียนได้ประมาณ 1 เดือนกว่าๆครับรู้สึกว่า mindset ตัวเองดีขึ้นเพราะว่าปีที่แล้วที่เริ่มเล่นโป๊กเกอร์ใช่ไหมเราศึกษามันเยอะมากๆนะครับเราอยู่กับมันเป็นเวลา 1 ปีเต็มๆแล้วเหมือนหลายๆอย่างข้อมูลที่ผมเรียนมาหรืออะไรหลายๆอย่างมันตีกันในหัวแล้วก็รู้สึกว่ามีหลายๆสปอร์ตที่เล่นผิดในทัวร์นาเมนต์ก่อนๆหน้านี้นะครับแล้วพอพักเบรกไป 6 เดือนใช่ไหมแล้วกลับมาศึกษาอีกครั้งหนึ่งผมรู้สึกว่ามันได้ปรับ mindset ตัวเองแล้วเข้าใจอะไรได้เร็วขึ้นเหมือนมันมีหลายๆอย่างที่เราเรียนไปในปีที่แล้วเราเหมือนจะเข้าใจนะแต่พอหยุดไปแล้วกลับมาเราพบว่าอ๋อจริงๆเราเพิ่งเข้าใจมันวันนี้เองเวลาเราเรียนหนังสือนะเราอาจจะแบบเรียนท่องสุดคูณเรียนบวกเลขเรียนลบเลขแต่เราไม่ได้เข้าใจจริงๆว่ามันใช้งานยังไงแต่ว่ารอบนี้ผมรู้สึกว่าพอกลับมาศึกษาผมรู้สึกว่าผมเข้าใจมันจริงๆแล้วก็หวังว่าจะทำได้ดีในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะเป็นยังไงโอเคครับบินลงมาปุ๊บก็จัดปั๊บครับตอนนี้กำลังจะไปลง National Cup ไฟ B นะครับก็กัปตันก็กิฟต์อัพไปแล้วก็ปล่อยผมไปลุยคนเดียวนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม For new points for Korea National Cup Flight B, 200, 500, 500 for DNT.可怕。 Flight
Titan 54 Nami Mopken ย้ายโต๊ะวันนี้ย้ายมา 6-7 รอบแล้ว ย้ายไปเรื่อยๆเหลือ9 Big Buy แล้วก็อีก 3 คน IDM คนเล่นโป๊กเกอร์เขารู้กัน Okay 辛苦什么 No Queen Please Thank you Voice control You need to Thank you This is you คนเล่นเขารู้กัน ก็ตอนนี้ดับเบิลอัพขึ้นมาแล้วนะครับ เมื่อกี้เอเจนซ์เต้นนะครับ เจอ Pocket Queen แล้วก็ฟลิปผ่านมา ตอนนี้มี 2,900,000 นะครับ Average Stack 200,000 ก็น่าจะชิวๆครับ เพราะว่าตอนนี้บับเบิลและคนสุดท้าย คนเล่นเขารู้กัน คนเล่นเขารู้กันนะ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าคนเล่นเขารู้กันนะครับ National Cup Flight B นะครับตอนนี้ ITM เรียบร้อยนะครับมีชิปเยอะกว่า Average Stack นะครับผมมี 2,800,000 นะครับ Average อยู่ที่ 2,100,000 นะครับหวังว่าพรุ่งนี้จะได้เข้า Final Table นะครับคนเล่นเขารู้กัน วันนี้มา Day 2 นะครับ ก็เป็น Final Day ของ National Cup นะครับ ก็ได้รวมกันหมดแล้ว เดี๋ยวจะเริ่ม 11:15 ตอนนี้ใกล้ๆ 11:15 แล้ว เดี๋ยวเจอกันไม่รู้ว่าวันนี้จะอยู่ได้ขนาดไหน หรือว่าเราจะได้เป็นแชมป์รอดูกันครับ สวัสดีครับ ก็ลง National Cup Day 2 นะครับผม ตอนนี้เข้า ITM แล้วครับผม ตามมาเลยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Day 2 นะครับ National Cup นะครับ ตอนนี้เป็นชิปอันดับ 3 บนโต๊ะนะครับ ก็น่าจะชิลๆ เพราะว่า Blind เนี่ย low back มาที่ level 18 เมื่อวานเราจบกันที่ level 21 ใช่ไหมถ้ากับว่าตอนนี้จาก 16 Big Buy เนี่ยผมมี 35 Big Buy ก็คือแบบมีชิป 2 เท่าจากเมื่อวานเลย ก็น่าจะเล่นง่ายครับผม ก็เดี๋ยวรอดูครับว่าจะเป็นยังไงครับผม คนเล่นเขารู้กันน้องๆYou're on the edge, Jack. I'm behind. Great. ตอนนี้เหลืออยู่ 12 Big Buy ครับก็เริ่มช็อตแล้ว เดี๋ยวต้องหาแทนฟลิปแหละนั่นแหละครับ 12 Big Buy คนเล่นเขารู้กัน ผ่านกลับมามีประมาณ 20 Big Buy ย้ายโต๊ะครับ
มื่อกี้โต๊ะเหลือ 6 คนตั้งนาน ไม่มีใครท้วงเลยก็เลยเดินไปบอกฟอร์ว่าให้เบรกเทเบิลนะครับแล้วอันนี้เขาก็มาเบรกเทเบิลแล้วก็เดี๋ยวย้ายโต๊ะกันเพราะว่าถ้าเล่นโต๊ะ 6 คนเนี่ยเราจะเสียบลายบ่อยเนาะจากโต๊ะ 8 คนเป็น 6 คนเนี่ยก็เลยต้องแบบใช้สิทธิ์บอกให้เขาย้ายโต๊ะนะครับไม่งั้นบลายมันจะลดเรื่อยๆ 55 4 is already full yeah someone already sit on this yes 55 yeah that one is 55 ก็เมื่อกี้เขาบอกให้ย้ายไปโต๊ะที่พีนนะครับแต่ว่ามีคนนั่งอยู่ตรงที่ผมต้องย้ายไปก็ดีนะเป็นการถ่วงเวลาเราก็จะแบบว่าเหมือนเซฟบรายเราไปได้ 2-3 แฮนด์แต่โต๊ะเมื่อกี้เล่นง่ายเลยเพราะว่าเหมือนเรานั่งหลังคนที่ดีกว่าแล้วก็หลังเราเนี่ยช็อตกว่าหมดเลยเขาแบบเล่นสบายมากอ่างไม่ดีแล้วย้ายโต๊ะมาชิปลงเมื่อกี้ไม่มีอะไรเมื่อกี้เหลือ3-4บิ๊กแต่ก่อนหน้านี้มีอยู่ประมาณเกือบ20บิ๊กแล้วก็ UTG ก็บินเรสตามปกติพวกก็มองมาถึงบิ๊กบายซึ่งเป็นชิปลีดเขาก็แจมใส่ผมเลยผมถือ AA แล้วผมมี20 กว่าบินผมก็รับแจมตามปกติบอร์ดเป็น9อะไรไม่รู้อ่ะแล้วริเวอร์ตก9อีกใบหนึ่งเขาติดทริปเขาถือ93ซูทก็ตามระเบียบแล้วก็เหลืออยู่3-4บิ๊กก็ถือแจ็ค9ก็ไปเลยแจ็ค9ซูททำอยู่แล้วเขาเล่นเป็นอย่านะโอเค Always a sweat yeah me too ครับผมก็ไปหวดมานิดหน่อยครับผมลงมาเหลือ 400,000 นิดๆนะครับผม ของผมกับคิวเนี่ยเมื่อกี้ก็คือแบบเทรดกันไปเทรดกันมานะเทรดชิป บายอัพเร็วมากและแรง แล้วมันเป็นซิกแฮนเด็ดไง ใช่ พอมันเป็นซิกแฮนอ่ะคือบรายมันวนเร็วมากแล้วแบบ วนเร็วเล่นไพ่แบบเล่นต้องรู้ขึ้นหน่อย เล่นยากมันต้องขโมยเยอะ ตอนนี้เหลือ 19 คนครับพี่ เดี๋ยวไงก็ฝากเชียร์เรา2 คนด้วย ๆ ขอให้ไปไฟนอลเทเบิลแบบไปแบบคู่ไงจะได้แบบ เต็มที่ได้ โอเคครับ ครับตอนนี้เขาให้เราย้ายไปอีกโซนหนึ่งเพราะว่าโซนนี้เขาน่าจะเอามาจัดไอ้มิสซิรี่บาลตี้ก็เลยแพ็กชิปครับเดี๋ยวย้ายโต๊ะเฉยๆตอนนี้ก็เหลือ 18 คนนะครับก็ผมมีประมาณ average นะครับก็ไม่ได้น่ากลัวมาก ก็คนเล่นเขารู้กันครับเดี๋ยวอันนี้มันอยู่แบบตรงกลางระหว่างเข้ากับไม่เข้ายังไม่ได้แบบแน่นอนขนาดนั้นว่าจะเข้าไฟนอลหรือเปล่าแต่ไม่มาถึงจังหวะ
แต่ตอนนี้ดีฟแล้วน่าจะไฟนอลชัวร์ๆขอให้ไม่มีแฮนด์ที่ต้องเล่นแบบ สวยแล้วเนาะ National Cup Final Day นะครับผมก็ตกแล้วนะครับผมตกอันดับที่ 16 นะครับก็เต็มที่แล้วนะครับผมเดี๋ยวพี่ตูนนะครับเดี๋ยวรอเชียร์พี่ตูนกันนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ Final Table แล้วนะครับ ก็คนเล่นเขารู้กันนะ TV Future Table yeah but not Future no Future but notโอเค Final Table นะครับ Final นะครับ เฮ้ย ก็ตอนนี้นะครับเรามาจดว่าใครมีชิปเท่าไหร่บ้างนะครับเวลาเล่นใน Final Table เนี่ยอย่างแรกคือเราต้องรู้แบบ ICM ก่อนว่าแบบเฮ้ยมีคนช็อตกันละกี่คนก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ประมาณชิปอันดับ 6 นะครับ นั่งซีท6พอดีด้วยก็อาจจะเป็นเลขมงคล เพราะฉะนั้นถ้าได้พ็อกเก็ต6นี้ก็ไปให้สุด เพราะว่าคนเล่นเขารู้กัน รอดู Final Table เนี่ยมาส่งกำลังแรงใจให้พี่ชาย ต้องงี้พี่ผม ใหญ่ชิปหายเลยติดบิ๊กแล้วคือกูกับเขาชิปเท่ากันไว้ล้านหกดีกว่ากูหมดเลยทุกคนกูช็อตสุดกูกับเขาช็อตสุดเท่ากัน 78 ล้านวอนนะที่หนึ่งอะไรฮะที่หนึ่ง78 ล้านวอนประมาณ 2,700ถ้าตีเป็นเงินไทยแล้วอ่ะมันลุ้นกันว่าพี่ผมจะล้านแปดเงินไทยครับ1 ล้าน 8 แสนบาทเรามาดูว่าพี่ผมจะได้ด้วยผมมั่นใจมากถ้าไม่ได้นะ ก็ไม่ได้อะแต่ก็ทำเต็มที่สู้ๆแฟนคลับซึ่งผมมั่นใจว่าพี่ผมแคมป์ง่ายๆเลยแหละเดินจากผม เดี๋ยวย้ายไปฟีเจอร์เทเบิลจริงๆต้องเป็นไปนั่งตรงนั้นตั้งแต่แรกแต่ว่าโต๊ะเขาทำอยู่ตอนแรกตอนนี้ก็เป็นชิปอันดับ 3 นะครับก็เหลือ 5 คนก็โอเคน่าจะเล่นไม่ยากครับมี 20 กว่าบิ๊กได้ที่ 4 นะครับก็สวยงามแล้วเพราะว่าเข้ามาเป็นชิปอันดับ 6 อ่ะสวยงามแล้วครับลงอะไรต่อบอลตี้ฮันเตอร์ไฟไหนไฟ4โอเคลันกูดนี่รับพลังที่ 4 ไปนะมาไฟนอลเดย์นะครับเนชั่นแนลครับสวยงามแล้วก็บินมาเกาหลีนะครับอันนี้ทัวร์แรกปุ๊บก็ได้ไฟนอลเทเบิลเลยก็มีความสุขแล้วครับก็ทัวร์นี้นะครับเนชั่นแนลครับนะมีคนสมัครถึง700 คนเนาะก็ถือว่ายากเพราะว่าถือเป็นฟิลที่ใหญ่แล้วเนาะ700 คนเนี่ยก็ฝ่าฟันอุปสรรคมาได้ครับเป็นเอเวอเรสต์แตกมาจนถึงเข้าไฟนอลเทเบิลก็เรียกว่ามีความสุขมากๆแล้วครับผมครับผมไม่รู้จะเรียกชื่อช่วงนี้ว่าอะไรดีขอเรียกว่า recap of the day แล้วกันครับคือเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาสรุปว่าในรายการ National Cup เนี่ย mindset ของผมในการเล่นทัวร์เนี้ยเราพาผมไปจบที่ 4 ใน Final Table ได้เนี่ยผมคิดอะไรบ้างแล้วก็ผมทำอะไรบ้างนะครับก็คืออย่างแรกเลยทัวร์เนี้ยผมเริ่มลงไปในช่วง 40 Big Blind ถึง 50 Big Blind นะครับก็อาจจะเร็วกว่าผู้เล่นอื่นๆนะที่อาจจะเข้าไปช่วงเลเวลที่เข้าไปแล้วมีประมาณ 20 หรือ 30 Big Blind นะครับผมรู้สึกว่าใน Live Tournament น่ะเวลาแฮนด์มันวนจำนวนแฮนด์ใน 1 ชั่วโมงที่เราจะได้ครับมันได้น้อยครับผมเลยรู้สึกว่าอยากลงไปนั่งหาแฮนด์เล่นแล้วก็มีโอกาสที่จะได้รีบายสมมติว่าเรามีแฮนด์ที่จะต้องเล่นบังคับให้เรารีบายเนี่ยมันก็อาจจะได้2บุลเลตเนาะใน1ทัวร์นาเมนต์เพราะว่าอย่างที่เกาหลีเนี่ย National Cup มีแค่3ไฟครับถ้าเทียบกับที่ไต้หวันหรือที่อื่นๆอ่ะที่อาจจะมี 5-6 ไฟด้วยกันผมก็เลยรู้สึกว่าต้องเข้าไปเล่นตั้งแต่เลเวลแรกๆอันนี้เป็นอันแรกที่ผมรู้สึกว่าผมจะทำในทัวร์นาเมนต์นี้ซึ่งมันก็ดีจริงๆครับเพราะผมเข้าไปนั่งแฮนด์แรกเนี่ยผมได้ Pocket King เลย
ซึ่งทำให้ผมเนี่ยดับเบิลอัพขึ้นมามีประมาณ 60-70 บิ๊กไบค์นะครับตั้งแต่ช่วงแรกๆซึ่งการที่เรามีบิ๊กไบค์เยอะกว่าคนอื่นในช่วงแรกๆเท่ากับว่าเหมือนเราได้บายอินแล้วเรามี 2 เท่าของ average stack มันทำให้เราเล่นง่าย แล้วก็เราบลายลดช้าแล้วก็ตายยากกว่าผู้เล่นคนอื่นๆนะครับข้อที่ 2 ครับใน Day 1ผมสังเกตแล้วว่าทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านๆมาในปีที่แล้วDay 1มันจะเกิดการ break table หรือว่าเกิดการหมุนโต๊ะบ่อยมากๆผมก็เลยใช้ mindset ที่ว่าผมจะเล่นแบบไม่ได้ exploit คู่ต่อสู้มากๆเพราะว่าเราไม่ได้มีเวลานั่งกับคนอื่นผู้เล่นคนอื่นๆบนโต๊ะได้นานเพียงพอที่จะมีข้อมูลเขาเพียงพอว่าคนนี้ aggressive เกินไปคนนี้ไทยเกินไปอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าข้อมูลมันไม่เพียงพอครับเพราะว่าอย่างใน Day 1ที่เล่น National Cup ผมโดนย้ายโต๊ะไปประมาณ5 ครั้งผมก็เลยใช้ mindset เนี้ยในการเล่น Day 1ครับว่าเราจะเล่นแบบ theory หรือแบบตามโซเวอร์คือเราไม่ได้ expect ใครเป็นพิเศษไม่ได้มองว่าคนนี้เล่นยังไงเป็นพิเศษครับแล้วก็รู้สึกว่าข้อนี้ทำให้ผมผ่านเข้า Day 2ได้แบบง่ายๆโดยที่ไม่ต้องไปปวดหัวว่าคนนี้เป็นอย่างนี้คนนู้นเป็นอย่างนี้ถัดมาที่ Day 2แหละพอถัดมาที่ Day 2ครับตื่นเช้ามาเนี่ยผมเปิดเว็บของ Asian Poker Tournament นะครับดูว่า Seed Table ของผมเนี่ยนั่งอยู่กับใครบ้างซึ่งการที่เราดูเพลเยอร์บนโต๊ะก่อนที่เราจะมานั่งเล่นมันทำให้เราเหมือนเราได้ไปนั่งบนโต๊ะตั้งแต่ก่อนที่เราจะไปนั่งนึกออกไหมคือแบบตื่นเช้ามาปุ๊บตอนแบบแปรงฟันเนี่ยก็คือแบบเปิดไลฟ์ซีดดูเลยอ๋อโอเคเดี๋ยวเราจะนั่งตรงนี้ข้างๆเรา3 คนเป็นคนญี่ปุ่นตรงนู้นเป็นคนจีน2 คนแล้วก็ถัดมาเป็นคนญี่ปุ่นอีกแล้วก็มีคนอังกฤษคนหนึ่งเนาะเราก็จะสามารถสเตอริโอไทป์แบบผู้เล่นได้ประมาณนึงว่าคนจีนเขาอาจจะเป็นแบบสไตล์ aggressive นิดนึงหรือคนญี่ปุ่นเขาอาจจะไทป์เราก็จะแบบมีเขาเรียกว่าอะไรเหมือนซ้อมดนตรีนะเราก็ซ้อมจากบ้านไปก่อนแล้วพอขึ้นเวทีจริงเราก็จะไม่ตื่นเต้นแล้วเราก็คำนวณสแต็กไว้หมดเลยครับว่าคนฝั่งนี้ดีกว่าเราคนฝั่งนี้ชอบกว่าเราก็จะเล่นง่ายขึ้นเพราะว่าทุกสปอร์ตครับมันจะแตกต่างกันไปหมดเลยไม่ว่าเราจะเป็นบัตทอนเวียดบิ๊กไบหรือว่าเป็นตำแหน่งไหนเจอตำแหน่งไหนแต่ว่าถ้าสแต็กเดฟของเราเปลี่ยนไปเนี่ยเลนที่เราจะเล่นหรือว่าโพสต์ฟอร์มที่เราจะเล่นมันก็จะไม่เหมือนเดิมถูกไหมเท่ากับว่าการเตรียมตัวตรงนี้สำคัญมากๆครับก่อนที่จะเข้ามาเล่นที่ Day 2ครับผมแล้วพอมานั่งที่ Day 2พอผมทำกันบ้านชั่วโมงแรกผมลงไปนั่งปุ๊บผมก็นั่งจดหมดเลยว่าใครแอคชั่นเป็นยังไงจดแม้กระทั่ง sizing rate first in ของแต่ละคนครับเพราะว่า sizing เนี่ยสำคัญมันอาจจะเป็นเทลบางอย่างที่เขาอาจจะเก็บไม่อยู่อย่างเช่นบางคนเนี่ยเปิด rate first in ตามความสตรองของไพ่ตัวเองอย่างเช่นแบบมีไพ่ไม่สตรองมากเขาอาจจะเปิดแค่ 2.1 บิ๊กไบแต่ว่าพอเขามีไพ่ที่2มากขึ้นเขาอาจจะเปิด 2.5 บิ๊กไบซึ่งการที่จด rate first in ของแต่ละคนเนี่ยมันสำคัญมากๆครับในการเล่น Day 2ตรงนี้พอผ่านไป1 ชั่วโมงเนี่ยผมรู้สึกว่าผมสามารถแยกประเภทผู้เล่นแล้วก็รู้เลยว่าใครเป็น regular ใครแบบเป็นมือใหม่อะไรเงี้ยหลังจากนั้นประมาณ 2-3 ชั่วโมงเนี่ยมันมีแฮนด์หนึ่งที่พูดไปใน Hand of the Day ก่อนหน้าครับเป็นแฮนด์ที่ผม Air Buff ที่ River ไปก็ทำให้ได้ Big Pot ครับตอนที่อยู่ช่วงประมาณ60 คนสุดท้ายเนาะได้ Big Pot ตรงนี้ไปก็ทำให้ผมเนี่ยสามารถรันเข้าไปถึงประมาณช่วง20 คนสุดท้ายได้แบบสบายๆโดยที่แบบไม่ต้องฟลิปเลยครับสามารถเล่นสติลไปเรื่อยๆได้ครับผมอีกหนึ่งอย่างที่ผมรู้สึกว่าสำคัญในช่วงท้ายๆครับก็คือผมน่าจะสามารถปรับสไตล์ตัวเองตามผู้เล่นได้ดีครับในการเล่นครั้งนี้ผมรู้สึกว่าตอนที่เราเจอผู้เล่นที่รู้สึกว่าเก่งมากๆเขาก็จะยิ่งมีบลัฟเยอะมีเซมิบลัฟเยอะถูกไหมเมื่อก่อนเราจะอาจจะไม่ค่อยกล้าคอพวกท็อปแพร์3สตรีทตอนที่เหลือสแต็กเดฟแบบประมาณ30บิ๊กไบอะไรเงี้ยแต่ว่ารอบนี้มีหลายๆสปอตหลายๆแฮนด์นะครับที่ผมกล้าคอมากขึ้นไม่กลัวที่จะตกเพราะรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่เราจะสามารถดับเบิลอัพแล้วเข้าไปถึง Final Table ได้เมื่อก่อนเราอาจจะกลัวว่าเฮ้ยเขามี2 แพร์แน่เลยเขามีแบบอะไรที่มันใหญ่กว่าเราแน่เลยแล้วก็ไม่กล้าขอครับตรงเนี้ยผมรู้สึกว่าถ้าเราปรับตัวได้ดีในแต่ละสปอร์ตแต่ละแฮนด์เราเลือกได้ถูกมันก็จะทำให้เราไปได้ลึกขึ้นอย่างเมื่อวันก่อนที่ผมไปนั่งกับโปรปุณณัฐครับพี่ปุณณัฐเนี่ยเขาวิเคราะห์ถูกมากๆแล้วผมรู้สึกว่าอันนี้แหละคือสปอร์ตที่โปรเพลเยอร์เขาสามารถแบบทำให้แตกต่างจากเราได้ก็คือมีสปอร์ตหนึ่งที่ปุณณัฐเขาสามารถพอเซคันด์แพร์ได้ถึง3สตรีทแล้วก็โชว์ดาวออกมาเขาก็เป็นเขาเทคพอร์ตไปในสปอร์ตนี้ได้เพราะเขารู้ว่าคู่ต่อสู้เนี่ยสามารถเรนเบทเขาได้ถึง3สตรีทแล้วก็ออินที่ริเวอร์ได้อะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าจุดเนี้ยถ้าเราจับถูกว่าแฮนด์ไหนเราควรคอแฮนด์ไหนเราควรโฟได้จริงๆหมายถึงว่าจับได้จริงๆนะไม่ใช่แบบคิดไปเองนึกออกไหมเราสามารถวิเคราะห์ได้ถูกจริงๆด้วยอินโฟเมชันที่เราหามาด้วยสไตล์ผู้เล่นที่เราวิเคราะห์อะไรเงี้ยถ้าเราสามารถหาคำตอบมาได้จริงๆผมว่ามันจะสามารถทำให้เราไปได้ไกลมากขึ้นครับผมสุดท้ายครับก็คือ
ก่อนหน้านี้ผมเคยพูดไปในปีที่แล้วเนอะที่ไป3ทัวร์ปีที่แล้วผมพูดว่าผมไม่ได้เวิร์กใน Final Table มาเลยก็ปีนี้ก่อนมาที่เนี่ย1 เดือนผมเวิร์กในช่วง3 Table สุดท้าย2 Table สุดท้ายจนถึง Final Table มาแล้วครับทำให้รู้ว่าในช่วงเนี้ย ICM Spot สำคัญมากๆการที่เราอยู่ใน Final Table เนี่ยบางทีการที่เราโฟไปเนี่ยเราก็ได้เงินเพิ่มแบบจำละ 50,000 จำละแสนไปเรื่อยๆแล้วใน Final Table อ่ะพอผม work on ICM มาผมได้5จำฟรีๆก็คือคิดเป็นมูลค่าเงินก็ประมาณแบบ400,000 บาทในการที่เราแค่โฟหรือการที่เราเป็นคน all in คนแรกได้ถูกต้องได้ถูกสปอตนะครับมันก็จะทำให้เราได้เงินเพิ่มเยอะขึ้นมากๆในอะไรพวกนี้นะครับครับผมว่าหลักๆที่ทำให้ผมเข้าไปได้ลึกก็น่าจะเป็นข้อมูลประมาณนี้การปรับตัวประมาณนี้ครับที่ผมเตรียมตัวมานะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับผม ลงซิงเกิลเดย์ไฮโรลเลอร์ครับเป็นไฮโรลเลอร์วันแรกครับก็ค่อนข้างดีครับก็คิดว่าชิปน่าจะอยู่อันดับต้นๆครับน่าจะท็อป2หรือท็อป1อันนี้เข้าไฟนอลเทเบิลแล้วครับเหลือ9คนสุดท้ายครับจาก57คนครับก็หวังว่าจะรันดีแล้วก็คว้าถ้วยมาอีกสักถ้วยครับแฮนด์ออฟเดอะเดย์วันนี้ก็คือเป็นแฮนด์ที่เฮดซับแล้วกันก็คือเหลือ2คนสุดท้ายแล้วถ้าจะไม่ผิดชิปเขาน่าจะมีประมาณ21บิ๊กไบต์22บิ๊กไบต์แล้วกันผมน่าจะมีสัก34บิ๊กไบต์35บิ๊กไบต์ก็คือ cover เขาก็คือก่อนหน้านี้ครับผมกินเขามาเลยรัวๆเลยครับเขานำผมนำเป็นชิป2-1เลยแล้วก็ผมชนะทุกแฮนด์มาเรื่อยๆจนเจอแฮนด์นี้เขาก็อยู่บัตทอนครับเขาเลสที่ฟอร์ปกติผมถือแจ็ค9ออฟผมก็คอสแตนดาร์ดคอครับมันทำอะไรไม่ได้ฟอร์เป็นคิง43มีฝัดดอที่เป็นดอกจิกซึ่งผมมีถ้าจะมีแจ็คดอกจิกอยู่แล้ว9หัวใจบอร์ดเป็นดอกจิกหัวใจโอเคผมเช็คสแตนดาร์ดแล้วก็เขาซีเบสเบาผมตัดสินใจคอครับเนื่องจากในเฮซ่าครับเลนค่อนข้างกว้างครับมีตั้งแต่แบบ10ไฮ9ไฮ8ไฮมีหมดเลยครับโอเคแล้วราคาถูกด้วยครับเราก็คอไปเขาน่าจะเบ็ดประมาณ 100,000 นิดๆในพอร์ต 500,000 เทิร์นเป็น9หัวใจผมเช็คเขาเบ็ดใหญ่ผมก็คอเรามีแพ้9มาเดิมครับ9เราคออยู่แล้วเพราะว่าเรามีในเฮซับเรามีแพ้1แพ้นี่คือค่อนข้างจะดีมากๆแล้วคอไปเป็นริเวอร์เป็น5ริเวอร์เป็น5จริงคอมพิวสเตทครับแล้วผมก็แทงสักพักหนึ่งเลยใช้2ทำแบงค์มั้งครับผมเลยตัดสินใจคอครับเป็น9แล้วเขาก็เปิดมาเป็นคิงแจ็คซึ่งเขามีคิงครับก็โดนแฮนด์นี้ไปผมก็ค่อนข้างคิดว่ารันดีครับรันดีกับปกติก็คือไพ่นำก็ไม่โดนแบดบีทไพ่50-50ก็แบบเราชนะอะไรอย่างนี้แล้วเข้าไฟนอลก็ทรงๆครับชิปมีตั้งแต่นำเยอะสุดจนไปกลางๆแล้วขึ้นมามันสวิงผ่านไฟนอลเทเบิลไปจนเหลือเฮดซับก็เหมือนกันครับอย่างที่เห็นก็สวิงครับมีขึ้นมีลงครับ2แฮนด์สุดท้ายก็คือไปจับบัฟเขาครับจับไม่ผ่านแล้วก็เหลือน้อยแล้วก็แฮนด์สุดท้ายเหลือ14บิ๊กไบต์ครับอออินด้วย A3 ออฟเขาก็รับด้วยพ็อกเก็ต8ก็แพ้ไปได้ที่2ครับ
เราจัดไปเลยที่ Mystery Bounty Flight A นะครับ หวังว่าจะมีชีวิตเยอะเข้าไปจับหัว ถ้าเห็นผมเล่นกับท็อปแท็บก็รู้เลยว่าผมลง Mystery Bounty Flight A นะครับแต่ถ้าเห็นผมเล่นกับฝนก็แปลว่าผมเล่น Flight B ค่ะอยู่ Mystery Bounty Flight B ค่ะ คน รวม นะ ป่าด้วย ได้รับความนิยมมากฮะตอนนี้โต๊ะเต็มฮะ อะไร